ก่อนที่วงอย่าง BTS และ Blackpink จะก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินระดับโลกในยุคสมัยของ K-POP เจเนอเรชันที่ 2 ก็มีศิลปินบอยกรุ๊ปกลุ่มหนึ่งที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆเป็นว่าเล่นได้รับการยอมรับจากคนทั้งวงการและแฟนคลับทั่วโลกชื่อของพวกเขาคือ Big Bang ซึ่งในทัมซับวันนี้เราจะมารู้จักประวัติความเป็นมาของพวกเขาว่ากว่าที่จะกลายมาเป็นราชาแห่งวงการได้พวกเขาต้องผ่านและพบเจอกับอะไรมาบ้างแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปที่เนื้อหาทุกคนคงเคยได้ยินเพลง Shake It ของ Big Bang กันบ้างใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นฉากใน MV Fantastic Baby ที่เราได้เห็นแทยังถูกแช่แข็งในตอนต้นทั้งเชคทั้งฟรีซแบบนี้มันก็ทำให้ผมนึกถึงสปอนเซอร์ของเราวันนี้ครับเพราะนมเมจิมิลค์เชคสามารถเลือกอร่อยได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเชคสนุกจนได้ฟองเนียนนุ่มน่ากินหรือฟรีซให้แข็งจนได้นมปั่นที่สดชื่นหรือจะดื่มทันทีเลยก็ได้เนื้อนมเข้มข้นเช่นกันแถมยังมาพร้อมกับ2รสชาติอย่างคุกกี้ครีมหอมคุกกี้และสตรอเบอรี่หวานน้อยละมุนหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ในราคา25 บาทเท่านั้นครับเอาล่ะอย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe แล้วมาชมเนื้อหาในตอนนี้กันเลยดีกว่าจุดเริ่มต้นทั้งหมดคงเริ่มที่ใครอื่นไม่ได้นอกจากเด็กชายที่ชื่อว่าควอนจียงเด็กชายผู้มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เล็กๆเพราะเมื่อเพียงอายุแค่6 ขวบเขาก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Little Lula วงที่ประกอบไปด้วยสมาชิกเด็กๆที่มีต้นแบบมาจากวง Lula วงแดนซ์ป๊อปผสมฮิปฮอปที่มีชื่อเสียงมากๆในช่วงปี 90 ซึ่งเด็กน้อยจียงก็ฉายแววความเป็นสตาร์มาตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะฝีมือการเต้นที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาหลังจากที่ทำกิจกรรมไปได้พักหนึ่งทางต้นสังกัดก็ได้ยุติสัญญาของสมาชิก Little Lula ทั้งหมดซึ่งสร้างความช็อกให้กับจียงเป็นอย่างมากจนเขาล้มเลิกความฝันที่จะเป็นนักร้องอีกต่อไปแต่ในวันหนึ่งเมื่อเขาไปเล่นสกีกับครอบครัวเขาก็ได้ถูกชักชวนให้เข้าประกวดการแข่งเต้นของ SM Entertainment ซึ่งเขาก็ชนะและกลายเป็นเด็กฝึกของที่นั่นอยู่นานหลายปีแต่เนื่องจากทั้งความที่เขายังเด็กและตัวเขาและค่ายไม่มีทิศทางที่ชัดเจนจียงก็ตัดสินใจออกจาก SM ไปในที่สุดซึ่งต่อมาในช่วงประถมเขาก็พบกับพาชั่นแนวทางดนตรีที่เขาอยากจะมุ่งหน้าต่อไปซึ่งนั่นก็คือแนวเพลงฮิปฮอปซึ่งมันก็พาเขาเข้าไปสู่วงการฮิปฮอปใต้ดินและทำให้เขาเริ่มเขียนเพลงมีผลงานของตัวเองตั้งแต่อายุเพียงแค่ 13 ซึ่งต่อมาในช่วงมัธยมต้นเขาและเด็กที่อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันคนหนึ่งนามว่าชเวซึงฮอนก็ชอบใช้เวลายามว่างในการซ้อมแรปและเต้นไปด้วยกันก่อนที่ต่อมาจียงจะย้ายบ้านจากไปโดยที่ไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้เจอกันอีกในอนาคตซึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นานที่ผลงานของจียงจะไปเตะตาศิลปินค่ายเพลงฮิปฮอปเมื่อชอนจากฮิปฮอปดูโอจีนูชอนได้ค้นพบความสามารถของเด็กคนนี้และได้ติดต่อประธานค่ายของเขาอย่างยางฮยอนซอกนำเขาเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย YG Entertainment ในที่สุดและก็เป็นที่นี่เองที่เขาได้พบเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันอีกคนนั่นคือดงยงเบเด็กที่เคยมีโอกาสออดิชั่นจนได้เล่นมิวสิกวิดีโอของจีนูชอนมาแล้วซึ่งมันก็ได้สร้างแรงบันดาลใจอยากให้เขาเป็นศิลปินขึ้นมาจริงๆเขาได้พยายามตามตื้อ YG อยู่หลายครั้งจนถึงขั้นบุกไปพบกับประธานค่ายโดยตรงถึงออฟฟิศก่อนที่จะได้โอกาสให้ออดิชั่นซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีและกลายมาเป็นศิลปินฝึกหัดของ YG อีกคนไปในที่สุดซึ่ง YG ในตอนนั้นก็ไม่ใช่ค่ายใหญ่อย่างปัจจุบันทั้งคู่ใช้ชีวิตในฐานะศิลปินฝึกหัดช่วงแรกด้วยการทำความสะอาดสตูดิโอคอยเติมน้ำในห้องซ้อมเต้นพร้อมกับเงินเลี้ยงชีพอันน้อยนิดแต่ก็เป็นช่วงนี้เองที่จียงได้สเตจเนมอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ G Dragon ซึ่ง G ก็มาจากชื่อแรกของเขาอย่าง G และ Dragon ที่เป็นคำแปลภาษาอังกฤษของยงนั่นเองและค่ายก็ได้จับทั้งสองคนรวมตัวกันในฐานะของฮิปฮอปดูโอนามว่า GDYB ปล่อยผลงานออกมาเล็กน้อยก่อนที่จะล้มเลิกโปรเจกต์และทำในสิ่งที่ YG ไม่เคยทำมาก่อนนั่นคือการสร้างวงบอยกรุ๊ปโดยตลอดมา YG ขึ้นชื่อในด้านการทำศิลปินฮิปฮอปเท่านั้นศิลปินที่เข้าข่ายไอดอลก็มีเพียงแค่เซเว่นซึ่งก็เป็นศิลปินเดี่ยวการเบนเข็มจากฮิปฮอปมาเป็นไอดอลจึงเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆในตอนนั้นมันจึงเป็นช่วงนี้เองที่ G Dragon ตัดสินใจติดต่อหาเพื่อนเก่าของเขาอย่างซึนฮยอนซึ่งตอนนั้นได้เริ่มสร้างชื่อเสียงในวงการแรปใต้ดินนามว่า Tempo เป็นที่เรียบร้อยแล้วและชักชวนให้เขาเข้ามาออดิชั่นกับทาง YG แต่เขาก็ไม่ผ่านการออดิชั่นด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเขามีรูปร่างที่ท้วมเกินกว่าที่จะเป็นไอดอลเขาจึงตัดสินใจกลับไปออกกำลังกายอย่างหนักแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่40 วันในการลดน้ำหนักลงไปถึง20 กิโลก่อนที่จะกลับเข้าไปออดิชั่นกับทาง YG อีกครั้งและผ่านเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่ายในที่สุดหลังจากนั้นยงเบก็ได้เปลี่ยนชื่อสเตจเนมเป็นแทยังส่วนซึงฮยอนก็ได้เปลี่ยนเป็น TOP หรือท็อปและได้มีการรับเด็กเข้ามาในโปรเจกต์นี้อีก3 คน
นั่นคือแดซองเด็กที่มักจะโดนดูถูกในด้านหน้าตาอยู่เสมอแต่ด้วยรอยยิ้มของเขาและน้ำเสียงที่น่าสนใจมันก็ไปเตะตายังฮยอนซอกจนถูกรับเลือกเข้ามาในที่สุดและ2คนที่เหลือนั่นคือฮยอนซึงและซึงรีที่ช่วงก่อนเดบิวต์มีปัญหาว่าพวกเขาไม่มีออร่าความเป็นศิลปินเพียงพอก่อนที่จะได้โอกาสสุดท้ายเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเองซึ่งก็เป็นซึงรีที่ถูกรับเลือกเข้ามา Big Bang จึงเดบิวต์ด้วยสมาชิก5คนในเดือนสิงหาคมปี 2006 พวกเขาได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มแรกเดบิวต์อย่างเป็นทางการพร้อมกับเพลงไตเติลที่ชื่อว่า We Belong Together โดยเพลงนี้ก็ได้พักบอมศิลปินฝึกหัดอีกคนหนึ่งในค่ายมาช่วยฟีเจอริงโดย G-Dragon ก็รับหน้าที่แต่งทำนองและคำร้องร่วมกับท็อปและได้ศิลปินรุ่นพี่ในค่ายอย่างเท็ดดี้มาช่วยเรียบเรียงเพลงให้ซึ่งชายคนนี้ก็จะมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากกับ Big Bang ในอนาคตโดยซิงเกิลอัลบั้มแรกนี้ก็ยังมีเพลงโซโล่ของ G-Dragon ที่เขาได้นำเพลง This Love ของ Maroon 5 มาเรียบเรียงใหม่ให้เป็นสไตล์ของตัวเองอีกด้วยเรียกได้ว่าเส้นทางสายศิลปินโซโล่ของเขาเริ่มต้นพร้อมๆกับ Big Bang เลยทีเดียวและจะปล่อยผลงานอีก2ซิงเกิลและ1อัลบั้มเต็ม Big Bang ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งตั้งแต่เดบิวต์ทั้งยอดอัลบั้มที่ขายได้หลักหมื่นชุดได้รางวัลศิลปินหน้าใหม่และจัดคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนๆนับหมื่นได้ในปีเดียวกันที่เดบิวต์แต่ในช่วงที่ศิลปินจากค่ายไอดอลอื่นๆกำลังฮิตถึงขีดสุดโดยเฉพาะไอดอลชายจากค่าย SM Entertainment อย่างทงบังชิงกิและซูเปอร์จูเนียร์ที่ขึ้นชื่อในด้านวิชวลความหน้าตาดีและมักจะกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับสมาชิก Big Bang ที่วิชวลดูจะไม่เข้ากับมาตรฐานของชาวเกาหลีทั่วไปบ่อยครั้งพวกเขาจึงถูกดูถูกว่าหน้าตาไม่ดีไม่เหมาะที่จะมาเป็นไอดอลกลายเป็นว่าแม้ว่า Big Bang จะมีแฟนคลับติดตามอยู่ประมาณหนึ่งพวกเขาก็มีแอนตี้แฟนที่คอยต่อต้านวงอยู่ไม่น้อยเช่นกันแต่ในปี 2007 Big Bang ก็ยังมุ่งหน้าทำกิจกรรมต่อไปทั้งการทัวร์คอนเสิร์ตและการปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก Always ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของวงการ K-POP ที่มีรูปแบบของมินิอัลบั้มเกิดขึ้นโดยในอัลบั้มชุดนี้สมาชิกวงได้มีอำนาจในการกำหนดทิศทางแนวเพลงของวงมากขึ้นพวกเขาจึงตัดสินใจออกห่างจากแนวเพลงหลักที่ทำมาตลอดอย่างฮิปฮอปหันมาทำแนวอิเล็กโทรป๊อป R&B มากขึ้นโดยเฉพาะเพลงโปรโมทครั้งนี้ที่ G-Dragon มีส่วนร่วมในการทำเพลงทั้งหมดเพลงนั้นมีชื่อว่า Gojimao หรือ Liesซึ่งหลังจากเพลงนี้ปล่อยมาได้ไม่กี่วัน Lies ก็ได้พุ่งทะยานสู่ท็อป 15 ของชาร์ตเพลงต่างๆอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นกับบอยแบนด์เกาหลีในยุคนั้นและเพียงแค่ 6 วัน Lies ก็สามารถทำ All Kill ในชาร์ตเพลงใหญ่ๆของเกาหลีได้ทั้งหมดแถมยังคว้าถ้วยรางวัลรายการเพลงครั้งแรกมาให้พวกเขาได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเกาหลีที่ได้รับการยอมรับจากคนทั้งประเทศมีแฟนคลับผู้ชายเพิ่มขึ้นอย่างมากมายและมีหลายต่อหลายคนที่เริ่มแต่งตัวเรียนแบบพวกเขาและทำให้ Big Bang กลายเป็นวงไอดอลระดับท็อปของวงการภายในชั่วข้ามคืนปิดปากแอนตี้ทั้งหมดได้อย่างราบคาบจากนั้น Big Bang ก็ยังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง Last Farewell ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตหลายๆชาร์ตและไปถึงจุดสูงสุดเมื่อเพลง Lies ได้คว้ารางวัลแดซังจาก Mnet Asian Music Awards หลังจากเพิ่งเดบิวต์มาเพียง1ปีนิดๆเท่านั้นขึ้นปี 2008 Big Bang เริ่มเดินหน้าทำกิจกรรมโปรโมทที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างจริงจังออกผลงานที่นั่นและได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่พวกเขาจะกลับมาที่เกาหลีอีกครั้งปล่อยผลงานระดับตำนานอีก2เพลงในปีนี้ซึ่งในปีนี้พวกเขาก็ยังกวาดรางวัลใหญ่อย่างแดซังศิลปินแห่งปีจากทั้ง Mnet Asian Music Awards และ Seoul Music Awards อีกด้วยเรียกได้ว่าพวกเขาเดินทางมาถึงจุดสูงสุดของการเป็นศิลปินเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะความสำเร็จนี้เองทำให้นอกจากกิจกรรมที่ทำร่วมกับวงน้องใหม่ของ YG อย่าง 2NE1 และกิจกรรมในประเทศญี่ปุ่น Big Bang ได้พักกิจกรรมวงในเกาหลีทั้งหมดและโฟกัสไปที่งานโซโล่ของสมาชิกแต่ละคนมากขึ้นทั้งผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวผลงานในฐานะนักแสดงและผลงานในด้านรายการวาไรตี้แต่ที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คงจะเป็นการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวของ G-Dragon กับอัลบั้มที่ชื่อว่า Heartbreakerที่กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ฮิตที่สุดของปี 2009 ปีที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวงการ K-POP อย่างแท้จริงและอัลบั้มนี้ก็ได้แดซังสาขาอัลบั้มแห่งปีจากงานรางวัลใหญ่ถึง2 งานนั่นคือ Mnet Asian Music Awards และ Melon Music Awards
และทำให้ชื่อของ G-Dragon เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้วงของตัวเองเลยทีเดียว Big Bang กลับมาทำกิจกรรมด้วยกันอีกครั้งในปี 2011 กับการปล่อยมินิอัลบั้ม Tonight ที่ได้โชว์ให้เห็นแนวเพลงที่เติบโตขึ้นของสมาชิกวงโดยเรื่องใหญ่ๆในช่วงนี้ก็คือการที่พวกเขาเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้รางวัลจากเวทีระดับสากลอย่าง MTV Europe Music Awards แต่นั่นก็เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขาในปี 2012 เท็ดดี้จะกลับมาร่วมงานโปรดิวซ์กับ Big Bang อีกครั้งและจะมีส่วนร่วมหลักๆกับเพลงในอัลบั้มชุดใหม่เกือบทั้งหมดและหลังจากปล่อยลีดซิงเกิลอย่าง Blue และ Bad Boy ออกมาในเดือนมีนาคมปี 2012 พวกเขาก็ได้คัมแบ็กอย่างเป็นทางการกับอัลบั้ม Alive พร้อมกับเพลงไตเติ้ล Wow, fantastic, baby. อัลบั้มนี้เป็นการเปิดตลาดของพวกเขาในด้านฝั่งอินเตอร์อย่างแท้จริงทั้งการที่อัลบั้มติดชาร์ตใหญ่ๆอย่าง Billboard Hot 100 และ Billboard 200 ได้ซึ่งเป็นครั้งแรกของศิลปินเกาหลีทั้งหมดอัลบั้ม Repackage ที่มีการเพิ่มเพลงใหม่อย่าง Monster การจัดคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกใน 13 ประเทศและกลายเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้จัดโดมทัวร์ในประเทศญี่ปุ่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นศิลปิน K-POP ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในช่วงเวลานั้นและหลังจากโปรโมทกันมาอย่างเต็มที่ Big Bang ก็ตัดสินใจพักกิจกรรมวงกันอีกครั้งโดยในช่วงที่พักคราวนี้สมาชิกของ Big Bang ก็กลับไปทำกิจกรรมเดี่ยวของตัวเองแต่ที่ต้องพูดถึงเป็นพิเศษนอกจาก G-Dragon ที่ชนะแดซังศิลปินแห่งปีได้แล้วก็คงจะเป็นแทยังที่เติบโตเป็นอย่างมากในฐานะของศิลปินเดี่ยวและผลงานระดับตำนานอย่าง Eyes Nose Lipsที่คว้าถ้วยรางวัลรายการเพลงอย่างมากมายและคว้าแดซังเพลงแห่งปีจากเวทีใหญ่ถึง 3 งานด้วยกันนั่นคือ Melon Music Awards, Mnet Asian Music Awards และ Golden Disc Awards ทำให้ Big Bang กลายเป็นวงที่มีศิลปินโซโล่ระดับแดซังถึง 2 คนเลยทีเดียวณจุดนี้ก็เรียกได้ว่า Big Bang อยู่ในจุดสูงสุดของวงการพวกเขาเป็นวงที่สร้างประวัติศาสตร์และความแปลกใหม่ไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นวงแรกที่มีแท่งไฟประจำวงซึ่งก็ออกแบบโดย G-Dragon จนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวง K-POP ใหญ่ๆในปัจจุบันแล้วที่ต้องมีแท่งไฟแบบนี้สไตล์แฟชั่นของพวกเขาที่เคยถูกมองว่าแปลกแยกในช่วงแรกๆก็กลายมาเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในหมู่วงไอดอลหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันและแทบจะเป็นวง K-POP วงเดียวในช่วงนั้นที่เจาะตลาดเพลงใหญ่ๆนอกประเทศเกาหลีได้ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาญี่ปุ่นหรือแม้แต่จีนที่สามารถจัดคอนเสิร์ตโดยบัตรคอนก็โซเอาเป็นว่าเล่นแต่ในขณะที่พวกเขากำลังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนี้ก็เป็น G-Dragon ที่กำลังหมดแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงใหม่อย่างรุนแรงทำให้กำหนดการปล่อยอัลบั้มใหม่ของ Big Bang ต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆและไม่มีผลงานใหม่ใดๆเลยเป็นเวลา 2 ปีเต็มแต่ในที่สุดปี 2015 Big Bang ก็ได้ประกาศถึงการกลับมาของพวกเขาอย่างเป็นทางการโดยในคราวนี้ G-Dragon จะเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับเท็ดดี้อีกครั้งซึ่งโปรเจกต์ที่ว่านี้ก็มีชื่อว่า Made โดยพวกเขาจะมีการปล่อยผลงานตลอดทั้งปีด้วยซิงเกิลอัลบั้มที่มีชื่อว่า M A D และ E ก่อนที่สุดท้ายจะจบด้วยอัลบั้มเต็มที่รวบรวมเพลงทุกเพลงที่ปล่อยออกมาซึ่งเพลงฮิตที่มีมากมายมหาศาลจน VIP หลายคนหายคิดถึงกันในอัลบั้มนี้ได้แก่อัลบั้มนี้กลายเป็นอัลบั้มที่ทำยอดขายสูงที่สุดของ Big Bang ไปอย่างขาดลอยซึ่งถ้ารวมจากตลาดใหญ่ทั้ง 4 ประเทศแล้วก็ทำยอดขายไปได้มากกว่า 3 ล้านชุดเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้นถ้าใครจะเรียก Big Bang ว่าเป็นที่สุดของวงการก็เรียกได้ว่าเป็นคำที่ไม่เกินจริงขึ้นปี 2017 ท็อปผู้ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของวงก็ได้เข้ากรมรับใช้ชาติสมาชิกที่เหลือก็ยังทำกิจกรรมทัวร์คอนเสิร์ตอีก1 ครั้งก่อนที่ในช่วงต้นปี 2018 G-Dragon แทยังและแดซองจะตัดสินใจเข้ากรมในเวลาไล่เลี่ยกันซึ่งในวันที่แดซองเข้ากรมนั้นเอง
Big Bang ก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการปล่อยดิจิตอลซิงเกิล Flower Road ที่มีเสียงของสมาชิกทุกคนมาเป็นของขวัญอำลาแฟนๆ และสัญญาว่าพวกเขาจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังจากนั้นเวลาได้ผ่านไปหลายปี มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นมากมายภายในตัววงที่ทำให้หลายคนเริ่มไม่มั่นใจในสภาวะของวงแถมสมาชิก Big Bang ที่เหลือทั้ง 4 คนก็ดูไม่มีการเคลื่อนไหวในด้านงานเพลงเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ช่วงต้นปี 2020 ก็มีข่าวดีเมื่อมีการประกาศว่า Big Bang จะเป็นหนึ่งในศิลปินที่เข้าร่วมงานเทศกาลดนตรีโคเชล่าเทศกาลดนตรีฝั่งอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่สุดท้ายงานนี้ก็ถูกยกเลิกเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งก็ทำให้ท่าทีการรวมตัวของสมาชิก Big Bang ต้องเงียบลงอีกครั้งเมื่อดำเนินมาถึงปี 2022 ในที่สุดYG Entertainment ก็ได้ประกาศว่า Big Bang จะทำการคัมแบ็กในช่วงเดือนเมษาส่วนท็อปตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับทางค่ายแต่จะยังคงทำกิจกรรมในฐานะของสมาชิก Big Bang ต่อไปและในวันที่ 5 เมษายนพวกเขาก็กลับมากับผลงานดิจิตอลซิงเกิลเพลงใหม่ Still Life แม้ว่าจะห่างหายไม่มีผลงานใหม่เลยถึง 4 ปีเต็มแต่เพลงนี้ก็พุ่งทะยานไปถึงชาร์ตอันดับหนึ่งในทุกชาร์ตของเกาหลีทันทีซึ่งยังรวมไปถึงชาร์ตใหญ่ทางฝั่งญี่ปุ่นหรือในจีนที่ช่วงหลังมานี้ปิดกั้นผลงานจากฝั่งเกาหลีก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าพวกเขายังมีอิทธิพลต่อวงการนี้มากมายเพียงใดแต่แม้ว่าความหมายของเพลงจะเหมือนการจากลาแต่ในความจริงแล้วนี่คือการเริ่มต้นใหม่ของ Big Bang ต่างหากพวกเขาเดินทางมาไกลแสนไกลมากๆจากเหล่าเด็กหนุ่มที่ไม่เป็นที่ยอมรับและโดนดูถูกต่างๆนานากลายมาเป็นไอดอลที่สร้างเพลงฮิตอย่างต่อเนื่องได้รับการยอมรับเฉกเช่นกับศิลปินที่มีชื่อเสียงของประเทศจนไปถึงระดับอินเตอร์กลายมาเป็นตำนานที่ทุกคนยังให้ความคิดถึงอยู่เสมอซึ่งจากทั้งหมดที่กล่าวมานี้มันก็คงไม่มีคำไหนเหมาะสมกับพวกเขาไปมากกว่าราชาแห่ง K-POP แล้วล่ะครับ 한여름밤